หมวดฉันได้ยินเสียงบางอย่างผิดปกติที่ห้องน้ำชายฉันคิดว่าน่าจะมีคนอื่นอยู่ที่นอกจากเพชรเฮ้ยวางพื้นกิ้งกับพื้นหมวดระวังมีบ้านเลยมีบ้านเพชรอะไรแม่นายจะตายแบบนี้ไม่ได้นะเพชรเฟิร์นนายต้องการจะบอกความจริงอะไรกับฉันเฟิร์นสิเพชรเฟิร์นขึ้นมานายจะบอกอะไรกับฉันเพชรนี่เพชรบอกฉันก่อนไอ้นะตามรถพยาบาลยังจะบอกอะไรกับฉันผมว่ามันตายนะครับผู้กองใจเย็นตายแล้วครับ Voice สัมผัสเสียงมรณะ